เพื่อนๆครับเหมือนปลาจะมากินเบ็ดแล้วนะครับหลังทางขวามือสุดๆนะครับเมื่อกี้มันกระตุกแล้วเดี๋ยวมันจะไปอยู่ใกล้ๆนะเนาะรอวัดดูที่เตรียมมาครับก็มีไส้เดือนนะครับไส้เดือนขี้คูนะครับแล้วก็ขนมปังนะครับเบ็ดก็จะใช้เบ็ดคู่แบบนี้นะครับคู่ลักษณะแบบนี้ครับเราจะใส่ขนมปังอันหนึ่งตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไส้เดือนตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าปลาเลือกกินอันไหนนะครับเหยื่อตัวไหนนะครับเบ็ดที่ใช้ก็เบ็ดที่เอามาก็5หลังนะครับ10 ฟุตก็ไหมครับไหมธรรมชาติครับตกหน้าดินครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปใส่เหยื่อก่อนนะครับทุกคนครับใส่ลักษณะแบบนี้นะครับจะดูว่าปลาจะเลือกกินตัวไหนครับวันนี้ฝนค่อนข้างตกนะครับไม่รู้ว่าปลาจะมากินเหยื่อหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับทุกคนครับปั่นแบบนี้เลยครับนี่ตัวฟุกได้ปลาสวายขึ้นมาครับน้ำมันค่อนข้างแรงครับคว้างไกลไม่ได้นะครับต้องคว้างขึ้นไปข้างบนครับมันจะไหลลงมาข้างล่างนี่นะครับ
ตอนนี้ก็ผมลงเบ็ดไปครบหมดแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือแต่ลุ้นนะครับว่าปลาจะกินรังไหนก่อนนะครับเดี๋ยววิวให้ดูก่อนครับน้ำปิงครับแม่น้ำปิงเชียงใหม่ครับช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับน้ำก็แดงแบบนี้นะครับไหลแรงขึ้นนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นว่าปลาจะกินหลังไหนก่อนนะครับโอเคครับครับเพื่อนครับหลังจากที่เราใส่เบ็ดมาได้มัน5 นาทีครับยังไม่มีหลังไหนขึ้นไหวเลยนะครับตอนนี้ก็ต้องนั่งรอต่อไปนะครับยังไม่เคลื่อนไหวเลยนะครับเวลาประมาณนี้ก็11:20 นาทีครับโดยประมาณครับโอเครอลุ้นต่อไปครับว่าหลังไหนมันจะได้ก่อนครับเพื่อนๆครับเหมือนปลาจะมากินเบ็ดแล้วนะครับหลังทางขวามือสุดๆนะครับเมื่อกี้มันกระตุกแล้วเดี๋ยวมันจะไปอยู่ใกล้ๆนะเนาะรอวัดดูครับเพื่อนๆครับตอนนี้ฝนก็แรงขึ้นอีกแล้วนะครับตกแรงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าครับวันนี้ดูครับแรงขึ้นแล้วนะครับปลาก็เงียบไปเลยครับฝนตกมืดเลยครับท้องฟ้าก็มืดครึ้มมากเลยครับเพื่อนๆครับวันนี้ฝนก็ตกไม่หยุดเลยนะครับเป็นแบบนี้นี่สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับปลาคงไม่ออกมากินเบ็ดของผมแน่นอนนะครับตอนนี้ต้องขอยอมมันก่อนนะครับไว้กัดหน้าใครมาแก้มือใหม่ครับเดี๋ยวถ้าผมมาตกที่นี่ทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับเพราะวันนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับว่าฝนมันตกหนักเหลือเกินครับตั้งแต่เช้าเลยครับยังไม่หยุดเลยครับโอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บเบ็ดก่อนนะครับครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยไม่ได้ปลาครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับในโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับดีครับผม